ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายปาฐกถาธรรมในครั้งที่แล้วมาอาตมาได้กล่าวโดยหัวข้อว่าความเห็นแก่ตัวน่ากลัวนักในครั้งนี้จะได้บรรยายโดยหัวข้อว่าหนทางรอดก็คือการทำลายความเห็นแก่ตัวการที่จะรอดจากวิกฤตการณ์ทั้งหลายนานาชนิดนั้นอยู่ที่การทำลายความเห็นแก่ตัวเพราะว่าวิกฤตการณ์ใดๆ มันก็มาจากความเห็นแก่ตัว เราจะต้องมีการทำลายความเห็นแก่ตัวซึ่งมันเป็นเหมือนคุกกักขังเราอยู่ในขอบวงแห่งความเห็นแก่ตัวมันกลายเป็นคุกขึ้นมาเพราะความโง่ของเราถ้าเราฉลาดทันกันเราก็ทำลายคุกได้หรือไม่ทำให้เกิดเป็นคุกขึ้นมามันก็ไม่เกิดมีคุกขึ้นมาเราก็ไม่ต้องติดคุกหรือว่าจะรอดจากคุกยังมีการศึกษาที่ยังไม่พอที่จะทำลายความเห็นแก่ตัวเราก็ต้องติดคุกกันไปก่อนเสน่ห์ของวัตถุที่พัฒนาให้เจริญขึ้นมาก็กลายเป็นคุกไปเสียเดี๋ยวนี้เราต้องการความรอดเราจะต้องรอดตายนี่ก็รอดจากความทุกข์ก็รอดจากปัญหาทางกายไม่มีปัญหาทางวัตถุแม้แต่ทางจิตก็ไม่มีปัญหาทางสติปัญญาก็ไม่มีปัญหาคำว่าเราในที่นี้ก็คือจิตหรือจะพูดรวมๆกับว่าชีวิตมันรอดก็หมายความว่าร่างกายและจิตมันรอดเรียกภาษาวัดวาสักหน่อยก็ว่าขันธ์ห้ามันรอดพูดอย่างหยาบคายภาษาชาวบ้านก็ว่าไอ้ตัวกู้นั่นแหละมันจะรอดจากความเป็นตัวกู้หมดความเป็นตัวกู้นั่นแหละคือความรอดทางรอดคือต้องทำลายความเห็นแก่ตัวลึกลงไปถึงการทำลายความรู้สึกว่ามีตัวในข้อนี้มันก็จะได้เป็นสองชั้นว่าอย่างชั้นธรรมดาตามภาษาชาวโลกมันก็ได้แต่ควบคุมความเห็นแก่ตัวอย่าให้มันลุกลามถ้าในทางชั้นลึกชั้นปรมัตถธรรมมันก็ทำลายความรู้สึกว่ามีตัวเสียเลยตัวมันไม่มีแล้วมันก็ไม่มีที่ตั้งแห่งความเห็นแก่ตัวถ้าอย่างนี้มันก็พ้นหมดไม่ติดดีติดชั่วไม่บ้าดีไม่ติดดีไม่เมาดีรอดจากอิทธิพลของสิ่งที่เรียกว่าดีกลายเป็นหลุดพ้นสู่ความว่างกล่าวคือพระนิพพาน ขอให้พิจารณาดูให้ดีว่าที่ว่าอิสระนั่นมันต้องอิสระจากสิ่งที่เราสมัครยื่นคอเข้าไปติดหรือให้มันผูกมัดส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของความดีที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นการที่หลุดพ้นออกไปจากขอบเขตอันนี้เสียเลยไม่ค่อยมีใครสนใจจะรู้จักมันจึงมีแต่เรื่องในโลกเรื่องสวยเรื่องรวยไปสุดอยู่ที่เรื่องสวรรค์อย่างนั้นมันยังไม่รอดโดยประการทั้งปวงมันยังมีติดอยู่บางอย่างอิสระเสียให้หมดจึงจะเรียกว่าความรอดอันสูงสุดดูให้ดีถ้ามันติดดีบ้าดีเมาดีมันจะรอดอะไรมันก็ติดอยู่ที่นั่นแหละในความดีสมมติตามความรู้สึกของเขานั่นเอง
ติดดีอย่างนี้มันก็ริษยาผู้อื่น มันก็ยกตนข่มท่านมันก็ยกหูชูหางแล้วมันก็ถึงกับขี้เกียจมันเห็นแก่ตัวจนขี้เกียจคือให้ตัวไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรเอาแต่นอนอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นแก่ตัวหรือบางทียอมฆ่าตัวตายเลยเอาเพื่อเอาอะไรกันข้างหน้าก็ไม่รู้นี่เรียกว่ามันติดดีเขาจะต้องมีความรู้ขนาดที่ไม่ติดในอะไรนะจึงจะหลุดพ้นจากคุกทั้งหลายเหล่านี้ได้ธรรมะสูงสุดในพระพุทธศาสนาเรียกว่าตถาตาแปลว่าเป็นเช่นนั้นเองทุกอย่างเป็นเช่นนั้นตามกฎอิทัปปัจจยตาเป็นเช่นนั้นเองโดยธรรมชาติแล้วไม่มีดีไม่มีชั่วมนุษย์มาว่าเอาเองว่านี่ดีนี่ชั่วตามความรู้สึกของมนุษย์แต่ธรรมชาติและแท้เป็นเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองมันต้องเป็นเช่นนั้นเองไม่ได้เจตนาจะดีจะชั่วอะไรในธรรมชาติถ้าเห็นเช่นนั้นเองมันก็จะหยุดความติดชั่วหรือติดดีเดี๋ยวนี้เรายังไม่ศึกษาเล่าเรียนกันถึงขนาดนี้เราศึกษากันเฉพาะที่จะทำมาหากินจะได้รับประโยชน์ที่เป็นที่ต้องการไม่ต้องคำนึงถึงว่าจะยื่นคอเข้าไปติดคุกของประโยชน์นั้นความหลงไหลในประโยชน์ในบ้าดีติดดีเมาดีหลงดีนั้นไม่มีใครกลัวนี่เรายังขาดการศึกษาชนิดนี้การศึกษาที่มีอยู่ในโลกนั้นมันก็มีแต่การบอกตามกันไปในทางหรือเฉพาะในทางที่จะให้ได้รับประโยชน์เป็นวัตถุสิ่งของเงินทองอำนาจวาสนามันก็มีเท่านั้นเองไม่มีการศึกษาชนิดที่จะยกจิตขึ้นไปให้พ้นอำนาจของสิ่งที่จะผูกมัดรัดรึงจิตใจคนบ้าดีก็นอนไม่หลับคนบ้าชั่วก็นอนไม่หลับคิดดูให้ดีคนดีใจก็กินข้าวไม่ลงนอนไม่หลับคนเสียใจก็กินข้าวไม่ลงนอนไม่หลับต่อเมื่อมันไม่ดีใจไม่เสียใจนะมันจึงจะกินข้าวอร่อยหรือนอนหลับนี่การศึกษามันยังไม่ขึ้นมาถึงขั้นที่จะอยู่เนื้อบวกเนื้อลบไม่ดีใจไม่เสียใจคนก็จะต้องหลงไหลในเรื่องชั่วเรื่องดีโง่เกินไปก็ไปหลงไหลในชั่วโง่น้อยหน่อยก็ยังหลงไหลในเรื่องบ้าดีหลงดีติดดีเลิกโง่โดยประการทั้งปวงจึงจะไม่ติดชั่วติดดีจะไม่ติดบวกติดลบจะมีชีวิตอยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบเป็นผู้มีปกติอย่างนี้เรียกว่ารอดเกินที่จะรอดจากความเห็นแก่ตัวรอดจากพิษสงของสิ่งที่เรียกว่าตัวรอดจากเสน่ห์หลอกลวงของสิ่งปรุงแต่งแวดล้อมหรือผลของความดีที่เขาบูชากันนักจะพูดให้ดีก็ต้องพูดว่ารอดจากคุกคือสิ่งที่กักขังเพราะฉะนั้นมาเสียเวลาพิจารณาถึงความรอดอันแท้จริงคือการรอดหรือความรอดจากสิ่งที่กักขังทุกอย่างทุกประการกันเสียทีแม้จะเสียเวลาไปบ้างก็เป็นการกระทำที่ได้ผลคุ้มค่าจะมาต้องการจะกล่าวโดยลักษณะเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นง่ายว่ามันเป็นคุกระวังให้ดีไอ้สิ่งที่รักที่พอใจนั่นแหละมันจะกลายเป็นคุกเหล่านี้ถ้ารู้จักเท่าทันแล้วมันไม่เป็นคุกถ้าไม่รู้เท่าทันมันแล้วมันก็กลายเป็นคุกครอบงำย่ำยี
หรือบีบมาบังคับให้เป็นไปตามความรู้สึกที่โง่เขลานั้นติดพันอยู่กับสิ่งเหล่านั้นยังถอนออกไปไม่ได้มันก็กลายเป็นคุกขึ้นมาที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นคุก แต่ความโง่ของคนเข้าไปผูกพันกับมันด้วยความโง่ความหลงติดมันอยู่ที่นั่นมันก็กลายเป็นคุกเรียกว่าสร้างคุกขึ้นมาให้แก่ตัวเองมันก็ต้องใช้คำพูดที่หยาบคายที่สุดที่พูดกันว่ามันสมน้ำหน้ามันสมน้ำหน้าที่เข้าไปผูกพันด้วยอวิชชาทำให้เกิดเป็นคุกขึ้นมาแล้วก็มีคุกอยู่มากมายเหลือที่จะกล่าวได้แต่ก็ไม่มีใครสนใจอาตมาขอโอกาสขอความเมตตากรุณาให้ท่านทั้งหลายมาลองพิจารณาดูกันเรื่องคุกรู้จักคุกแล้วมันก็มีหนทางที่จะรอดออกไปจากคุกคือการไม่เห็นแก่ตัวไม่ผูกพันไว้กับความรู้สึกว่ามีตัวแล้วมันก็จะรอดจากความคุกแห่งความมีตัวหรือคุกของตัวหรือตัวตนเป็นคุกแก่ตัวตนอะไรที่เนื่องอยู่กับตัวตนมันก็เป็นคุกขังตัวตนไปเสียทั้งหมดขออดทนพิจารณาเรื่องนี้กันให้ดีๆคงจะมีประโยชน์ในการที่จะช่วยให้รอดจากวิกฤตการณ์ทั้งหลายคือความเห็นแก่ตัวในที่สุดเราก็จะออกจากคุกได้ขอเวลามาดูกันให้ดีๆว่าติดคุกกันอยู่อย่างไรบ้างข้อแรกที่สุดไอ้ชีวิตนั่นเองตัวชีวิตนั่นเองมันก็เป็นคุกเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าโดยความเป็นตัวเราหรือเป็นของเรามันก็เกิดเป็นคุกขึ้นมาชีวิตนั่นเองเป็นตัวคุกอยู่ในตัวชีวิตเองต้องบริหารชีวิตต้องกระทำมันด้วยความยึดมั่นด้วยอุปาทานเป็นตัวกูเป็นของกูชีวิตเองก็กลายเป็นคุกที่นี่ไอ้การที่มันต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติปลีกตัวออกไปจากกฎของธรรมชาติไม่ได้ต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติแล้วโดยไม่รู้สึกตัวเสียด้วย มันต้องเป็นสิ่งที่ทนทำในความยากด้วยความลำบากการที่ต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติแล้วไม่รู้สึกก็จะเห็นเป็นเรื่องโชคร้ายเป็นเรื่องทุกข์ทรมานจะต้องมีความรู้เรื่องนี้เรื่องตนออกไปเสียได้ที่นี่ที่ลึกลงไปกว่านั้นสัญชาตญาณล้วนๆทุกชนิดที่มีอยู่ในสิ่งที่มีชีวิตโดยเฉพาะสัญชาตญาณแห่งการต้องสืบพันธุ์ต้องต่อสู้แม้ที่สุดแต่ว่ามันอดไม่ได้มันต้องอวดเบ่งอวดดีนี่ก็มันก็เป็นคุกที่มันบังคับให้ต้องทำอย่างนั้นเมื่อสัญชาตญาณล้วนๆกลายเป็นสัญชาตญาณแห่งตัวตนหลงไหลในอารมณ์ที่ได้รับแล้วมันก็ยิ่งเป็นคุกยิ่งสัญชาตญาณเหล่านั้นแปรเป็นกิเลสเป็นโลภะโทสะโมหะแล้วมันก็ยิ่งเป็นคุกสัญชาตญาณนั้นมีอวิชชาเพิ่มขึ้นมันก็ยิ่งเป็นคุกที่หนาขึ้นคุกที่เข้มแข็งมากขึ้นตามวัยแล้วก็ยิ่งพอใจที่จะหล่อเลี้ยงคุกหรือกิเลสนี่แหละมันเป็นคุกอยู่ในตัวสัญชาตญาณทีนี้มาดูที่อายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจหลงไหลในอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันก็ตกเป็นทาสของตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างสุดเวียงเห็นได้ทั่วไปว่าเราติดคุกของตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเอง ทีนี้ก็มาดูความรู้สึกทางเพศโดยเฉพาะนักปราชญ์นักคิดนักจิตวิทยาทางทิศตะวันตกผู้หนึ่งสรุปความว่าอะไรมันก็มีมูลมาแต่ความรู้สึกทางเพศนี่ก็เป็นความจริงอยู่
จริงอยู่มากแต่มันยังมีจริงกว่านั้นก็คือว่าแม้เรื่องทางเพศมันก็ออกมาจากเรื่องตัวตนหรือจากความเห็นแก่ตนแต่ที่มันมาบังคับทรมานจิตใจคนมากเหลือประมาณนั้นมันก็คือเรื่องทางเพศด้วยดีว่าเรื่องทางเพศมีอำนาจใหญ่หลวงสักเท่าไรโดยเฉพาะเด็กๆที่โตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นอย่างนี้ตกอยู่ใต้อำนาจวิสัยของความรู้สึกทางเพศแล้วก็ทำอะไรกันอย่างเหลือที่จะคาดคิดนี่เรียกว่าติดคุกแห่งความรู้สึกทางเพศดูต่อไปความเชื่อมั่นทางไสยศาสตร์ก็เป็นคุกกักขังคนมีปัญญาอ่อนอะไรก็ต้องจุดธูปเต็มไปด้วยที่จุดธูปติดคุกแห่งการจุดธูปซึ่งมีความหมายเป็นการบูชาตามความเชื่อทางไสยศาสตร์นี่มันก็เป็นคุกดูไปที่ขนบธรรมเนียมประเพณีที่คนปัญญาอ่อนทั้งหลายไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์อะไรถ้ายิ่งเป็นประเพณีที่สนุกสนานด้วยก็ยิ่งเอากันใหญ่มันก็ฟังตามกันมาทำตามกันมาทำตามที่เล่าลือกันมาอย่างที่กล่าวไว้ในกาลามสูตรคนปัญญาอ่อนต้องติดคุกเรื่องฟังตามกันมาทำตามกันมาข่าวลือกระชอนกันมานี่มันก็ยังเป็นคุกทีนี้ก็ยังมีศาสนาเนื้องอกทุกศาสนามีของที่เป็นเนื้องอกมันงอกออกมาเพราะความต้องการของคนปัญญาอ่อนหรือคนปัญญาอ่อนนั่นเองเอาศาสนาที่บริสุทธิ์ไปทำให้เป็นศาสนาเนื้องอกแล้วก็ไปติดคุกของศาสนาส่วนนั้นที่เป็นศาสนาเนื้องอกและโดยทั่วไปคนก็ยึดมั่นถือมั่นในสถาบันอันมีเกียรติสมาคมอันมีเกียรติสำนักอันมีเกียรติโบสถ์วิหารอันศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเขาไม่รู้อะไรมากไปกว่านั้นความเชื่อมันครอบงำจิตใจไม่มีความคิดอะไรที่จะทะลุออกไปจากความยึดมั่นถือมั่นในสถาบันอันมีเกียรติบางคนก็ยึดมั่นคำว่าครูหรือครูบาอาจารย์ไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์มาแต่การก่อนแต่พระพุทธเจ้าจะได้ตรัสไว้ว่ามาสมโนโนครูติอย่าเชื่อด้วยความคิดว่าสมณะนี่เป็นครูของเรานะซึ่งรวมทั้งพระองค์เองด้วยต้องไปใคร่ครวญสังเกตดูเห็นด้วยปัญญาว่ามันคำสอนนั่นน่ะมันจะดับทุกข์ได้หรือไม่ถ้าเหตุผลมันบอกว่าจะดับทุกข์ได้ก็ลองดูดับทุกข์ได้แล้วค่อยเชื่อไม่ยึดมั่นคำครูจนเรียกว่าเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ทุกตัวอักษรแม้คัมภีร์ตำราอันศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันก็ตรัสว่ามาปิตกะสัมปทานเนนะอย่าเชื่อรับเอามาเชื่อโดยเหตุว่ามันไม่มีที่อ้างในตำราหรือในปิฎกเราติดคุกของตำราติดคุกของครูบาอาจารย์ชนิดหลับหูหลับตากันอยู่ทั่วไปเพราะความไม่รู้ของเราเองแม้ว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัตถุศักดิ์สิทธิ์ซึ่งล้วนจะเป็นไสยศาสตร์ก็ติดคุกก็มาติดคุกอยู่ในความศักดิ์สิทธิ์หารู้ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนั่นคือกฎอิทัปปัจจยตาไม่มีอะไรจะศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเท่ากฎอิทัปปัจจยตาแล้วจะมานั่งไหว้จอมปลวกอยู่อย่างไรอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าอำนาจวาสนาบารมีนี่ก็เป็นคุกคนสมัครที่จะติดสมัครที่จะมีเป็นยาเสพติดในสิ่งที่เรียกกันว่าอำนาจวาสนาจึงต้องลำบากยากเข็ญกระทั่งตายไปก็มีเพราะหลงอำนาจวาสนาถึงเกียรติยศชื่อเสียงก็กลายเป็นคุกขึ้นมาสงวนกันนักหนา
แล้วก็ต้องการที่จะอวดเกียรติยศอวดชื่อเสียงเหมือนกิ้งก่าที่มันได้ทองก็อยากจะอวดมีคำกล่าวว่าจามารีสงวนขนจนตัวตายสัตว์ชนิดหนึ่งมันสงวนขนจนตัวตายอย่างนี้ก็มีกล่าวอยู่เป็นที่ตั้งแห่งความคิดนึกว่านี่มันจะได้ประโยชน์อะไรบุญหรือความดีนี่ก็เป็นคุกสำหรับคนปัญญาอ่อนจนบ้าบุญเมาบุญหลงบุญบ้าดีเมาดีหลงดีไอ้สิ่งที่เรียกว่าบุญหรือดีมันก็กลายเป็นคุกขึ้นมาพุทธบริษัทจะต้องฉลาดเกินกว่าที่จะไปบ้าบุญเมาบุญหรือหลงบุญบ้าดีเมาดีหรือหลงดีหรือหลงอำนาจวาสนาอีกอย่างหนึ่งมันก็มีความยึดมั่นถือมั่นในคำว่าอยู่ดีกินดีขึ้นไปยิ่งขึ้นไปจนแข่งกับเทวดาจนถึงระดับเทวดาแล้วก็ยังอยากจะอยู่ดีกินดียิ่งขึ้นไปนี่เป็นเพราะเขาใช้คำพูดผิดใช้คำพูดสะเพร่าที่ไม่มีขอบเขตว่ากินดีอยู่ดีที่ถูกควรจะพูดว่ากินอยู่แต่พอดีกินอยู่แต่พอดีกินอยู่แต่พอดีนั้นมันปลอดภัยถ้ากินดีอยู่ดีมันไม่มีขอบเขตมันไม่มีอะไรรับผิดชอบมันจะแข่งกับเทวดาทันเทวดาแล้วมันก็ยังจะยิ่งกว่าเทวดาขึ้นไปอีกมันก็ติดคุกของการกินดีอยู่ดีจึงต้องมีอะไรเกินความจำเป็นที่เรียกว่ามีภรรยาน้อยนั่นแหละกลับมีภรรยามากมีบ้านหลังเดียวไม่พอต้องมีหลายบ้านหลายหลังหลายแห่งรถยนต์คันเดียวไม่พอต้องหลายคันอย่างนี้อะไรมันก็เป็นการอยู่ดีกินดีที่ไม่มีขอบเขตเป็นเทวดาแล้วก็ยังไม่พอไม่รู้จะเป็นอะไรต่อไปแต่มันก็ยังหวังที่จะกินดีอยู่ดีอยู่นั่นแหละที่นี่มาดูสิ่งที่เป็นคุกอย่างละเอียดประณีตแนบเนียนที่สุดคือทิฏฐิความคิดความเห็นของตนเองมีความคิดของตนเองทิฏฐิความเห็นของตนเองสะสมไว้อย่างเหนียวแน่นอย่างไรก็ยึดมั่นถือมั่นชนิดกระต่ายขาเดียวอยู่อย่างนั้นแหละความคิดของตนเองเท่านั้นถูกความคิดของคนอื่นผิดหมดไม่ยอมรับฟังอย่างนี้มันก็เป็นธาตุของปัญญาชนิดที่บ้าหลังทิฏฐิมันก็เป็นเรื่องของปัญญาแต่มันบ้าหลังมันลูบคลำความจริงจนพ้นความจริงไปมีทิฏฐิของตนเองตั้งขึ้นว่าอย่างไรก็ติดคุกแห่งทิฏฐินั้นนี่ก็เป็นคุกที่ละเอียดที่ละเอียดจนเหลือที่จะจับตัวมันได้ที่นี่มาดูถึงวัฏฏะความหมุนเวียนที่มันทำให้คนเราติดอยู่เรียกว่าความอยากหรือการกระทำและผลของการกระทำเรียกเป็นบาลีสักหน่อยก็ว่ากิเลสกรรมและวิบากที่แสนจะเหนียวแน่นกิเลสเป็นเหตุให้กระทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งทำกรรมแล้วก็ได้รับผลกรรมมันก็ไปทำให้มีกิเลสใหม่อีกแล้วก็ทำกรรมได้รับผลกรรมแล้วก็มีกิเลสทำกรรมก็รับผลกรรมเวียนอยู่อย่างนี้ก็เป็นคุกมันเป็นคุกอย่างยิ่งเราต้องทำหน้าที่ต้องต่อสู้ไม่ทำก็คือตายหรือเป็นทุกข์เจียนตายถ้าทำด้วยอุปาทานก็เป็นอย่างนั้นอย่าทำด้วยอุปาทานจะทำหน้าที่อะไรจงทำด้วยสติปัญญามันจะไม่เป็นคุกขึ้นมาอวิชชาความโง่ตัณหาความอยากอุปาทานความยึดมั่นกรรมคือการกระทำโดยอำนาจเจตนาเหล่านี้เป็นสังขารคือมันปรุงสังขารเครื่องปรุงเป็นสังขารเครื่องปรุงแต่งให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็ติดคุกอยู่ภายใต้สิ่งนี้จะเป็นอย่างไรมันก็ไม่ออกไปได้มันก็วนเวียนอยู่ในเรื่องเหล่านี้อีกอย่างหนึ่งอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทเฉพาะกรณีเฉพาะบุคคลมันก็มีอยู่ทั่วไปทุกกระเบียดนิ้ว
ทุกคนจะต้องเป็นไปตามกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจตาเฉพาะกรณีของตนอย่างนี้มันก็เป็นคุกชนิดหนึ่งซึ่งมันหลีกไม่ได้จะไปโทษกรรมเก่ากรรมอะไรที่ไหนโทษผีสางเทวดาที่ไหนมันก็ไม่ถูกมันเป็นปฏิจจสมุปบาทหรือเหตุปัจจัยตามธรรมชาติที่เรียกว่าอิทัปปัจจตามันบังคับให้เป็นอย่างนั้นเอาละในที่สุดก็จะพูดให้มันเตลิดไปถึงสิ่งที่เรียกกันว่าพระเจ้าอย่างชนิดบุคคลมีความรู้สึกอย่างบุคคลของบุคคลที่มีความเชื่อโดยศรัทธาที่งมงายอย่างนี้มันก็เป็นคุกชนิดหนึ่งถ้ายึดถือพระเจ้าอิทัปปัจจยตามันก็ไม่เป็นคุกเพราะเป็นของเที่ยงตรงเด็ดขาดไม่ทำอะไรไปตามอารมณ์เหมือนกับพระเจ้าอย่างบุคคลซึ่งต้องบวงสรวงต้องขอร้องต้องอ้อนวอนต้องประจบประแจงต้องให้สินบนแล้วยังไปติดคุกของพระเจ้าชนิดนี้ได้ดูให้ดีให้มีพระเจ้าที่แท้จริงคือกฎแห่งอิทัปปัจจยตาเอาละทีนี้ก็มาถึงคุกที่ประหลาดอัศจรรย์น่ามหัศจรรย์เข้าใจยากที่สุดคือคุกของความบริสุทธิ์คนยึดมั่นในความบริสุทธิ์ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องลงอาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ต้องกระทำอย่างนั้นต้องกระทำอย่างนี้โดยพิธีรีตองอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อความบริสุทธิ์แล้วก็ติดคุกของความบริสุทธิ์สูงขึ้นไปจนเป็นอัตตาบริสุทธิ์เป็นอัตตานิรันดรเป็นความบริสุทธิ์สูงสุดของความยึดมั่นอย่างนี้เรียกว่าติดคุกของความบริสุทธิ์เอาสิ่งที่ตนเชื่อว่าเป็นความบริสุทธิ์ให้กลายเป็นคุกของตนขึ้นมาในที่สุดก็มาจบลงที่คุกแห่งอัตตานั่นแหละเป็นคุกก็คือตัวตนของตนตามความรู้สึกของตนโดยอำนาจของอวิชชาที่จริงอัตตามันไม่ได้มีแต่ความคิดที่โง่เขลามันคิดขึ้นมาว่ามีแล้วมันก็ยึดมั่นถือมันให้เป็นของมีจริงก็หลงไหลอยู่ในอัตตาคือตัวตนและสิ่งที่เนื่องกับตัวตนเลยกลายเป็นคุกของตนที่จริงสิ่งที่เรียกว่าอัตตามันไม่ได้มีอยู่จริงเป็นของเท็จเกิดขึ้นด้วยความโง่หรืออวิชชาของสัตว์ที่ยังไม่มีปัญญายังไม่มีความรู้ของพระพุทธเจ้ามันก็ต้องมีอัตตาเป็นตัวตนขึ้นมาแล้วก็ติดคุกอัตตาติดคุกตัวเองอัตตากลายเป็นคุกให้แก่ตัวเองคนก็ติดคุกตัวเองคือติดคุกอัตตานี่แหละคุกมหาศาลคุกครอบงำจักรวาลเป็นคุกที่ต้องเข้าใจให้ดีที่จะต้องออกมาเสียให้ได้หรือที่ฉลาดกว่านั้นก็ทำไม่ให้เป็นคุกรู้จักอัตตาให้ถูกต้องแท้จริงจนมันไม่เป็นคุกพุทธบริษัทผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วอัตตามันจะเป็นคุกขึ้นมาไม่ได้จะเรียกว่าคุกแห่งอัตตาก็ได้คุกแห่งอัตตนิยาก็ได้คือคุกแห่งตัวตนหรือคุกแห่งของตนก็ได้ทั้งนั้นแหละสรุปแล้วมันก็อยู่ที่ความเห็นแก่ตนเมื่อมีตนด้วยอำนาจอวิชชาอย่างนี้มันก็ต้องมีความเห็นแก่ตนมันคู่กันมันมีความรู้สึกว่าเป็นตัวตนแล้วมันก็ต้องมีความรู้สึกที่เห็นแก่ตนโดยความเป็นของคู่กันทั้งหมดนี้เป็นคุกตามธรรมดามันไม่เป็นคนโง่มันสร้างขึ้นมาเองทำให้มันเป็นขึ้นมาเองแล้วก็สมัครเข้าไปอยู่ในคุกเองนี่คือความไม่รอดคือความไม่รอดจากกองทุกข์ธรรมะอันสูงสุดในพระพุทธศาสนาต้องการจะทำลายคุกเหล่านี้ทั้งหมดไม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมีใครติดคุกให้ทุกคนอยู่ด้วยความรอดหนทางรอดก็คือการทำลายความเห็นแก่ตัว
หนทางรอดก็คือการทำลายความเห็นแก่ตัวอย่าเห็นแก่ตัวอย่ามีตัวเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นแก่ตัวมันก็ไม่เข้าไปผูกพันอยู่กับสิ่งใดมีจิตใจเป็นอิสระเยือกเย็นเป็นพระนิพพานเพราะไม่มีกิเลสเกิดขึ้นมันก็เย็นเป็นพระนิพพานไม่มากก็น้อยเป็นพระนิพพานตลอดไปตามที่สติปัญญามันควบคุมกำกับรักษาอยู่อย่างปลอดภัยขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายทุกคนจงมองดูคุกเหล่านี้ให้ดีๆคุกเหล่านี้ซึ่งเราสร้างกันขึ้นมาเองเราสร้างกันขึ้นมาเองแล้วก็ติดอยู่ในนั้นแล้วมันก็ไม่รอดแล้วจะไปโทษใครมันก็จะต้องช่วยตัวเองให้รอดตัดต้นเหตุของคุกนั่นเสียก็คือตัดความเห็นแก่ตนไม่มีตนที่จะไปผูกพันกับสิ่งใดมันก็รอดหนทางรอดก็คือการทำลายความเห็นแก่ตนขอท่านสาธุชนทั้งหลายจงระวังอย่าสร้างคุกขึ้นมาหรือว่าคุกที่ได้สร้างขึ้นมาแล้วก็จงทำลายเสียให้หมดไปแล้วอยู่ด้วยความเป็นอิสระเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามหลักแห่งพระพุทธศาสนาอยู่ทุกทิพาราตรีการเทิน